ย้อนเวลากลับไปเมื่อ400ล้านปีก่อนโลกใบนี้ยังไร้ซึ่งร่มเงาของป่าใหญ่พืชพันธุ์ในยุคแรกเริ่มมีลักษณะคล้ายกับพรมผืนเตี้ยๆที่ขึ้นปกคลุมผิวดินเพียงเท่านั้นทว่าท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่ราบเรียบและเหล่าสัตว์บกยุคบุกเบิกกลับมีสิ่งมีชีวิตปริศนาขนาดใหญ่ที่สามารถเจริญเติบโตจนสูงตระหง่านได้ถึง8 เมตรโดยสิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายเสานี้มีชื่อเรียกว่าโปรโตแท็กไซต์ซึ่งได้สร้างความน่าชงนให้แก่นักวิทยาศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า165 ปีโปรโตแท็กไซต์มีโครงสร้างภายในที่เป็นท่อเล็กๆหรือเส้นใยจำนวนมากถักสานกันจนกลายเป็นร่างทรงเสาทรงสูงโดยลักษณะโครงสร้างที่เป็นเส้นใยทำให้นักวิจัยยุคแรกสันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นเชื้อราโบราณขนาดยักษ์ทว่าการศึกษาสมัยใหม่ได้พลิกหน้าประวัติศาสตร์ไปสู่ทฤษฎีที่สั่นสะเทือนวงการวิทยาศาสตร์ว่ามันอาจจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่บนโลกแต่ไม่เหมือนสิ่งมีชีวิตชนิดไหนเลยในปัจจุบันเนื่องจากได้สูญพันธุ์ไปอย่างสมบูรณ์โดยไม่หลงเหลือทายาททางวิวัฒนาการแม้แต่สายพันธุ์เดียวจากการศึกษาฟอสซิลช่วงปลายยุคไซลูเรียนถึงปลายยุคดีโวเนียน420-370 ล้านปีก่อนซึ่งเป็นยุคแห่งการเปลี่ยนผ่านสู่การครองพื้นที่บนบกของพืชและสัตว์ก่อนที่ต้นไม้ใหญ่จะอุบัติขึ้นโลกในขณะนั้นได้ปรากฏสิ่งมีชีวิตปริศนาที่ชื่อโปรโตแท็กไซต์ซึ่งถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดบนพื้นโลกโดยพบเป็นฟอสซิลรูปทรงเสาไร้กิ่งก้านที่สูงได้ถึง8 เมตรด้วยขนาดอันโดดเด่นและการเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ขาปล้องโปรโตแท็กไซต์จึงมีบทบาทอย่างยิ่งในระบบนิเวศช่วงที่สิ่งมีชีวิตจากน้ำเริ่มวิวัฒนาการมาอาศัยบนบกโดยข้อมูลจาก NSC-36 ซึ่งเป็นตัวอย่างฟอสซิลที่ใหญ่ที่สุดเผยให้เห็นโครงสร้างภายในที่เป็นเนื้อเยื่อสีน้ำตาลอ่อนแทรกด้วยจุดสีน้ำตาลเข้มอย่างสม่ำเสมอและภายในแต่ละจุดนั้นเป็นโครงข่ายท่อเล็กๆที่อัดแน่นและเชื่อมต่อกัน3 มิติอาจเกี่ยวข้องกับการแลกเปลี่ยนก๊าซการลำเลียงน้ำสารอาหารหรือของเหลวภายในลำต้นขนาดใหญ่ซึ่งช่วยให้สิ่งมีชีวิตขนาดสูงหลายเมตรนี้อยู่รอดได้อย่างไรก็ตามนักวิจัยยังไม่พบหลักฐานของโครงสร้างการสืบพันธุ์และไม่พบส่วนการสร้างอาหารของโปรโตแท็กไซต์นำไปสู่คำถามว่าแล้วมันดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างไรโดยไม่ต้องสร้างอาหารหรือกินอาหารแบบปกติเหมือนสิ่งมีชีวิตทั่วไปความลึกลับนี้กลายเป็นข้อถกเถียงยาวนานกว่า165 ปีว่าโปรโตแท็กไซต์นั้นควรจะถูกจัดอยู่ในสายวิวัฒนาการของพืชสัตว์หรือว่าเชื้อราหรือแท้จริงแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งมีชีวิตรูปแบบใหม่ที่ไม่เคยถูกอธิบายมาก่อนในประวัติศาสตร์โลกสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกถูกจัดอยู่ใน3 โดเมนได้แก่แบคทีเรียอาร์เคียและยูคาเรียซึ่งในกลุ่มยูคาเรียจะประกอบไปด้วยอาณาจักรพืชสัตว์เชื้อราและโพธิสต์โดยนักวิจัยเคยตั้งข้อสันนิษฐานว่าโปรโตแท็กไซต์อาจจะอยู่ในกลุ่มเชื้อรายักษ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วเนื่องจากมีโครงสร้างเป็นท่อคล้ายเส้นใยของเชื้อราทว่าจากผลการวิเคราะห์เปรียบเทียบกลับพบว่ามันแตกต่างจากเชื้อราทุกชนิดอย่างสิ้นเชิงโดยเฉพาะการไม่พบไคตินและกลูแคนซึ่งเป็นสารประกอบสำคัญของผนังเซลล์เชื้อรารวมถึงท่อแตกแขนงของมันก็ไม่ได้ทำหน้าที่เหมือนเชื้อราทั่วไปนอกจากนี้แม้โปรโตแท็กไซต์จะมีผนังเซลล์แต่ก็เป็นผนังเซลล์ชนิดพิเศษที่ไม่พบสารประกอบไคตินเหมือนในเชื้อราหรือส่วนประกอบทางชีวภาพแบบเดียวกับพืชอีกทั้งจากการวิเคราะห์ความซับซ้อนนักวิจัยได้ตัดความเป็นไปได้ของกลุ่มหลักๆออกไปอีกคือโปรโตแท็กไซต์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มพืชหรือสาหร่ายเพราะขาดความสามารถในการสังเคราะห์แสงไม่ใช่สัตว์เพราะมีผนังเซลล์อันเป็นลักษณะจำเพาะของพืชและไม่ใช่แบคทีเรียเพราะมีความซับซ้อนของเนื้อเยื่อสูงเกินไปเมื่อตัดทุกความเป็นไปได้อื่นๆออกไปนักวิจัยจึงหันมาสนับสนุนข้อสันนิษฐานที่ว่าโปรโตแท็กไซต์อาจจะเป็นสายวิวัฒนาการของกลุ่มยูคาริโอตกลุ่มหนึ่งที่แยกออกจากอาณาจักรของพืชสัตว์หรือเชื้อราที่เราคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิงส่งผลให้สิ่งมีชีวิตชนิดนี้ไม่ได้จัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตใดๆที่โลกรู้จักในปัจจุบันโดยเชื่อว่ามันคือทายาทสายตรงของยูคาริโอตปริศนาที่เคยรุ่งเรืองและมีตัวตนอยู่จริงบนผืนแผ่นดินยุคโบราณก่อนจะสูญพันธุ์ไปโดยไม่มีทายาทสืบทอดทิ้งไว้เลยแม้แต่สายพันธุ์เดียว นอกจากการดำรงอยู่ของโปรโตแท็กไซต์จะเป็นปริศนาแล้วการสูญพันธุ์ของมันก็เป็นสิ่งที่นักวิจัยยังไม่สามารถหาคำตอบได้ด้วยเช่นกัน
ร่องรอยของการสูญพันธุ์เดียวของโปรโตแท็กไซต์ถูกพบในช่วงปลายยุคดีโวเนียนเมื่อราว370ถึง360ล้านปีก่อนซึ่งเป็นจังหวะเวลาเดียวกับการอุบัติขึ้นของต้นไม้ที่มีท่อลำเลียงที่มาพร้อมระบบรากลึกยุคสมัยนั้นโลกต้องเผชิญกับหนึ่งในวิกฤตการณ์ทางชีวภาพครั้งใหญ่จากสภาพภูมิอากาศที่แปรปรวนและการเปลี่ยนแปลงของวัฏจักรคาร์บอนอย่างรุนแรงพืชบกจึงได้โอกาสสำคัญในการยึดครองพื้นที่ลึกเข้าไปในแผ่นดินจากเดิมที่เคยกระจุกตัวอยู่เพียงใกล้แหล่งน้ำและการขยายตัวของผืนป่านี้เองที่อาจบีบให้โลกใบนี้ไม่เหมาะแก่การดำรงอยู่ของโปรโตแท็กไซต์อีกต่อไปการสูญพันธุ์ที่สอดคล้องกับการมาถึงของป่าไม้ยิ่งตอกย้ำข้อสันนิษฐานที่ว่าโปรโตแท็กไซต์ไม่ใช่พืชและไม่ได้มีวิวัฒนาการร่วมกับต้นไม้การหายไปของมันจึงเปรียบเสมือนบทสรุปของการทดลองทางวิวัฒนาการครั้งยิ่งใหญ่ของสิ่งมีชีวิตหลายเซลล์กลุ่มหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยครองผืนโลกก่อนจะปิดฉากลงโดยไม่หลงเหลือทายาทใดให้เราได้พบเห็นอีกเลยหินเชิร์ตไรนี่ถือเป็นแคปซูลการเวลาอันล้ำค่าจากยุคดีโวเนียนตอนต้นแหล่งหินตะกอนนี้เกิดจากน้ำพุร้อนในยุคดีโวเนียนตอนต้นพบที่หมู่บ้านไรนี่ในประเทศสกอตแลนด์มีชื่อเสียงระดับโลกในฐานะแหล่งฟอสซิลระบบนิเวศบนบกที่เก่าแก่และสมบูรณ์ที่สุดในโลกเนื่องจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่รักษาสภาพสิ่งมีชีวิตทั้งพืชสัตว์เห็ดราสาหร่ายและแบคทีเรียเอาไว้ได้อย่างน่าอัศจรรย์จนสามารถเผยให้เห็นโครงสร้างทางชีวภาพในระดับเซลล์ได้อย่างชัดเจนจากการศึกษาหินเชิร์ตไรนี่ด้วยเทคนิคสมัยใหม่ในปี 2026 นักวิจัยพบว่าภูมิประเทศบริเวณนี้ในอดีตมีลักษณะค่อนข้างแห้งแล้งเต็มไปด้วยสัตว์ขาปล้องและพืชยุคแรกเริ่มที่มีโครงสร้างเรียบง่ายไร้ใบและรากที่ซับซ้อนเหมือนพืชในปัจจุบันเช่นพืชไรเนียพืชบกยุคแรกที่สูญพันธุ์ไปแล้วและพาลิโอแคเรนัสหนึ่งในบรรพบุรุษของแมงมุมที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่ถูกค้นพบและนักวิจัยได้ให้ความสนใจที่สุดคือการค้นพบหลักฐานของโปรโตแท็กไซต์ไตติโปรโตแท็กไซต์สายพันธุ์หนึ่งที่ถูกเก็บรักษาอย่างสมบูรณ์จนเห็นระบบภายในและลายเซ็นทางเคมีของมันได้โดยตรงซึ่งได้กลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญชิ้นล่าสุดเกี่ยวกับโปรโตแท็กไซต์ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์ยังคงเดินหน้าไขปริศนาผ่านการวิเคราะห์โครงสร้างระดับเซลล์โปรโตแท็กไซต์อย่างเจาะลึกเพื่อหาคำตอบว่าการทำงานภายในของมันคล้ายคลึงกับสิ่งมีชีวิตกลุ่มใดในอดีตและนอกจากโปรโตแท็กไซต์แล้วหินเชิร์ตไรนี่ยังถือเป็นคลังข้อมูลหลักที่ทำให้นักวิจัยเข้าใจกลไกการปรับตัวและวิวัฒนาการของพืชในยุคบุกเบิกที่ก้าวขึ้นมาครองผืนโลกได้อย่างละเอียดและชัดเจนยิ่งขึ้นการเผชิญหน้ากับปริศนาบรรพการอย่างโปรโตแท็กไซต์นั้นไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ในโลกวิทยาศาสตร์เพราะประวัติศาสตร์ฟอสซิลมักเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ท้าทายจินตนาการและตัวอย่างการศึกษาที่โด่งดังที่สุดชิ้นหนึ่งคือฮันลูซิจิเนียสิ่งมีชีวิตจากยุคแคมเบรียนเมื่อ505ล้านปีก่อนในทศวรรษที่1970ฮันลูซิจิเนียถูกค้นพบในฐานะสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดคล้ายหนอนที่มีความยาวเพียง 5-35 มิลลิเมตรโดยลักษณะที่มีหนามแหลมขึ้นเรียงรายอยู่บนหลังและมีขาที่ดูเหมือนกรงเล็บทำให้มันถูกมองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แปลกแยกทางวิวัฒนาการและสร้างความสับสนให้แก่นักบรรพชีวินวิทยามานานหลายทศวรรษว่าสิ่งมีชีวิตนี้เกี่ยวข้องกับสัตว์กลุ่มใดในปัจจุบันจุดเปลี่ยนสำคัญเกิดขึ้นเมื่อนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ได้ใช้เทคนิคการวิเคราะห์เชิงลึกเปรียบเทียบโครงสร้างกรงเล็บของฮันลูซิจิเนียกับหนอนกำมะหยี่ในปัจจุบันสิ่งมีชีวิตชนิดนี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากยุคดึกดำบรรพ์น้อยมากตั้งแต่ถือกำเนิดจนพบความจริงที่เหนือความคาดหมายว่าภาพวาดสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ที่ผ่านมานั้นคือการวางตัวอย่างฟอสซิลที่กลับหัวกลับหางมาโดยตลอดหนามที่เราเคยเข้าใจว่าเป็นขาแท้จริงแล้วคือส่วนหลังส่วนกรงเล็บที่เคยถูกมองว่าเป็นหนวดบนหลังก็คือขาที่แท้จริงของมันและแม้กระทั่งส่วนหัวกับส่วนหางก็ถูกระบุตำแหน่งสลับกันผลลัพธ์ของการศึกษานี้คือมันแสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องค้นพบความจริงเพียงครั้งเดียวแต่คือการปรับคำตอบตามหลักฐานใหม่ๆและการติดอยู่ในห้วงปริศนาที่ยังหาคำตอบไม่ได้ก็ไม่ได้หมายความว่ากระบวนการศึกษาและการค้นคว้านั้นได้สิ้นสุดลง
CBD Morning Gummies มีส่วนผสมของสารสกัดโกจิเบอร์รี่วิตามิน B รวมและชาเขียวที่ช่วยให้สมองนั้นตื่นตัวและร่างกายรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอย่างเป็นธรรมชาติครับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกใหม่สำหรับผู้ที่ต้องการความสดชื่นในตอนเช้าโดยไม่ต้องพึ่งพาคาเฟอีนเข้มข้นเหมาะสำหรับการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสมดุลครับโดยผู้ใช้พบว่าการรับประทานในตอนเช้าก่อนเริ่มงานจะช่วยให้มีสมาธิในการทำงานได้ดีขึ้นและไม่รู้สึกว้าวุ่นและเมื่อคืนทุกคนนอนหลับดีไหมครับลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ